ตอนนั้นผมพักจากการทำงานรอบดึกเลยมาเดินเล่นที่สวนนี้ แล้วก็ได้เจอกับทิมครับ ก็รู้สึกว่าเขาหล่อดี ไม่ได้ชอบตั้งแต่ตอนนั้น แต่ก็รู้สึกว่าวันนี้น่าสนใจดี ห้ามตกหลุมรักเหยื่อเด็ดขาด น้องอยากให้เฮียดีใจกับความรักของน้องในครั้งนี้นะ ฮะ มันเป็นใคร น่ารักดีครับ ก็เลยซื้อมาให้ จะได้เป็นของขวัญที่ระลึกที่เราได้เจอกัน ครับ ก็เรื่องย่อของ My Romance Scammer นะครับ มันจะเกี่ยวกับผู้ชาย2 คนทีมกับไปนะครับทีมเนี่ยเขาเป็นวิชาชีพครับเขามาเข้าหาไปเพื่อที่จะหวังว่าอยากจะได้สมบัติ อยากจะได้มรดกของเขาก็เลยมาหลอกไปให้รักครับ ในเส้นของยูนอสนะครับผมจริงๆ คือน้องเขาอกหักเขาก็เลยคิดว่าเขาอยากไปเดินป่าคนเดียวแล้วทีนี้เขาก็ได้เจอกับพี่ยูนะครับผมแล้วก็ทีนี้ก็เหมือนก็ได้ปิ๊งกันอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบว่าทำความรู้จักกันไว้ แล้วก็เลยเถิดไปถึงการแต่งงานโดยที่ตัวเฮียไปที่รับบทโดยพี่มาร์คเนี่ยก็ยังไม่รู้เรื่องนะครับผมโดยที่พี่มาร์คเองก็ไปมีแฟนเหมือนกันนะครับซึ่งคือพี่จูเนียร์ในเรื่องก็คือรับบทเป็นพี่ทิมครับผมใช่ ซึ่งพี่ทิมก็จะเป็นลูกพี่ของพี่ยูนะครับผมพี่ยูก็อย่างที่บอกครับว่าเป็นสแกมเมอร์เหมือนกันเป็นคนอาชีพเดียวกัน ก็มาหลอกพี่น้องเจ้าสัวทั้ง2 คนนี้นะครับ ใช่ครับ เรื่องราวก็อลวนอลหม่านกันอยู่ในครอบครัวนี่แหละครับ ใช่ครับผม เรามาคุยกันสบายๆแบบคนสายงานเดียวดีกว่า มึงคิดจะทำอะไรกันแน่ ก็ทำแบบมึงไง ตัวทีมกับไปแต่งงานกันเร็วมาก ใช่ ด้วยที่ความว่าแบบว่าทีมเขาอยากจะหลอกไปอยากได้เงินก็เลยแบบว่ารีบจัดฉากแต่งงานทำให้เขาตกหลุมรักใดๆแต่ว่าเรื่องมันก็เกิดขึ้นตรงที่ว่าทีมดันไปรู้สึกว่ารักไปขึ้นมาจริงๆตกหลุมรักเหยื่อครับผม จริงๆรักเร็วมากนะ รักเลย มันใช่เพราะมันเล่าค่อนข้างเร็วครับอย่างที่บอกมันเล่าค่อนข้างเร็วเพราะว่ามันจะต้องแต่งงาน ก็จะความสัมพันธ์แล้วก็จะรักกันค่อนข้างเร็ว แล้วก็จะมีจุดแตกหักในวันแต่งงาน ก็รู้ว่าเขามาหลอกเรา แล้วก็จะเล่าหลังจากนั้นว่าเราความสัมพันธ์เราจะกลับมาดีได้ยังไงบ้างครับ จริงๆก็ชอบไปตั้งแต่แรกเห็นมาครับผมก็พอรู้มาบ้างว่าไปเขาเป็นเจ้าของห้าง พอได้มารู้จักเขาได้คุยกับเขามากขึ้น แล้วก็รู้สึกรักไปมากขึ้น แล้วก็รู้สึกเป็นห่วงไปมากขึ้นครับ จูนะครับรับบทเป็นทีมครับก็ทีมเนี่ยเขาเป็นสแกมเมอร์ครับอาชีพของเขาก็คือจะไปหลอกสาวๆเพื่อที่จะแบบว่าให้สาวๆเปย์เงินมาให้โอนเงินมาให้เพื่อดำรงชีวิตครับเพราะจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยรวยครับบ้านเขาเคยเป็นบ้านที่แบบว่ามีทรัพย์สินเงินทองมากมาย แต่เกิดเหตุขัดข้องทำให้พ่อแม่เขาล้มละลายครับเขาก็เลยพับความฝันที่จะเป็นสถาปนิกเพื่อที่จะหาเงินมาสปอร์ตพ่อแม่ความฝันจริงๆของเขาก็คือเขาอยากที่จะเอาพ่อแม่กลับมาอยู่ในบ้านหลังเดิมที่เขาเคยอยู่กันครับทีมจริงๆเป็นคนที่ก็ค่อนข้างซับซ้อนนะครับคือคนดูเนี่ยตอนแรกๆจะเห็นมาว่าทีมเนี่ยเป็นคนสุภาพใจเย็นเรียบร้อยแต่จริงๆแล้วคือนั่นเป็นตัวตนที่เขาสร้างขึ้นเพื่อที่จะมาหลอกคุณไปให้คุณไปรักจริงๆแล้วตัวตนของเขาก็จะเป็นคนแบบพูดตรงๆมีความแบบหยาบโลนมีความใจร้อนแล้วก็เป็นคนเจ้าเล่ห์ด้วยครับเขาน่าชอบเดินห้างนะครับเพราะว่าการที่เขาได้มาเจอคุณไปเนี่ยก็เพราะว่าเขาเดินห้างแล้วก็บังเอิญได้เจอเหมือนกันหลายคนนะถ้าดูซีรีส์จะแซวเพราะว่าคุณทิ้งไม่ทำอะไรเลยนอกจากเดินห้าง ทิมในมุมมองของไปเป็นบุคคลที่ค่อนข้างเพอร์เฟกต์เขาเป็นสุภาพบุรุษเขาใจดี มีเหตุผลใจเย็นกับไปทุกๆอย่าง ที่เป็นคนที่มีความฉลาดแกมโกงครับเหมือนเขาวางแผนเพื่อเปลี่ยนภาพลักษณ์ตัวเองแบบได้แบบแนบเนียนนะผมรู้สึกว่ายูยังมีความแบบโป๊ะบ้างอะไรบ้างแต่ทิมเนี่ยเป็นคนที่เหมือนเขาแบบวางแผนมาแยบยลกว่า แล้วก็จะช่วยยูในหลาย ๆ ครั้งด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมโดยที่เราเองลึกๆเราก็จะแค่สงสัยเรื่องเดียวเพราะว่าด้วยความที่น็อตมันซื่อนะมันไม่รู้ว่าแบบแค่สงสัยว่าทำไมแบบถึงรักกันไวจังกับเฮียไปอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหพี่ทีมนี่ลึกครับพี่จูเนียร์เขาเล่นมันลึกมากเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นลูกพี่ของผมที่โตกว่า แล้วก็มีความเจนโลกมากกว่าในการแบบเป็นสแกมเมอร์เพราะเขาแบบแค่เหมือนมองตาเขาก็รู้แล้วเหมือน TNT อะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าเขาก็มีความเป็นมิจฉาชีพโดยถ่องแท้ไอตัวของยูเองเนี่ยจะเป็นมิจฉาชีพที่แบบทำแบบเหมือนสมัครเล่นนะครับผมทำตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นอิงตามหลักความเป็นจริงแต่ว่าทีมเขาเนี่ยรู้สึกว่าจะมีความแบบชั้นเชิงค่อนข้างสูงมากพี่ทีมนี่สุดยอดมากๆถามว่าเย็นนิ่งไหมไม่ได้เย็นนิ่งขนาดนั้นแต่รู้สึกว่าเขามีมิติในการที่แบบว่าหลอกซึ่งถ้าเป็นยูเองเนี่ยยูอาจจะแบบจนมุมแล้วก็คือฉันยอมแล้วฉัน
ไม่ทำอะไรแล้วอะไรเงี้ยผมยอมแล้วฉันรักเธอนะอะไรเงี้ยครับ ยูครับยูครับตลอดทั้ง 12 EP ที่ทุกคนจะได้ดูอ่ะจะมีทีมหลายแบบมาก จะมีหลายชื่อด้วย แล้วจะมีหลายร่างด้วยเราก็แต่ละทีที่ต้องไปเจอคนนู้นคนนี้ทีเหมือนทีมก็จะต้องสวมหน้ากากเพื่อที่จะแบบว่าไปทำให้คนนี้ประทับใจครับคนนู้นประทับใจ ก็ความยากคือการแบ่งว่ากับคนเนี้ยเราจะเป็นแบบไหนกับคนนี้เราจะเป็นแบบไหนแล้วกับตัวเราจริงๆเราจะเป็นแบบไหน ก็จริงๆบทนี้รู้สึกว่าเป็นบทที่ค่อนข้างที่จะแปลกใหม่ปกติตัวจูเองจะไม่ค่อยได้รับบทเป็นคนที่แบบว่าฉลาดเกมโกงคือถ้าพูดถึงความเจ้าเล่ห์เนี่ยส่วนใหญ่คนจะคิดถึงฟอร์ด ส่วนใหญ่คนพูดจริงถ้าสมมุติว่าต้องเลือกนักแสดง GMTV 1 คนมาเล่นเป็นสแกมเมอร์รู้สึกว่าฟอร์ดเข้าที่สุดฟอร์ดเข้ามากจวดก็รู้สึกว่าเวลาเล่นจะชอบนึกถึงหน้าฟอร์ดเป็นประจำเวลาแบบว่าเวลาเขาพูดแบบหวานล้อมอะไรเงี้ยเพราะฟอร์ดมันจะมีวิธีการพูดของมันนี่ก็เลยได้อินสปิเรชันตัวละครส่วนหนึ่งมาจากฟอร์ดด้วยครับ จูเนียร์อยู่ที่กองเป็นยังไงก็ช่วงนี้เขาทำงานหนักก็ทุกครั้งที่เขาไม่ได้เข้าซีนเขาก็จะหลับ พี่จูเนียร์บางทีจะชอบแซวชอบแกล้งปูนอ่ะปูนชอบแบบเป็นตัวโดนอ่ะแล้วพี่จูเนียร์ก็ชอบแกล้งแล้วก็เดินหายไปวันนี้ก็มาล้อปุ๊บล้อเดินไปเลยนะแบบพูดอะไรกลับมาไม่สนละแต่คือเขาก็ทำให้บรรยากาศมันดีขึ้นมามันตลกสนุกขึ้นมาครับผมใช่ โหไปประกาศนียบัตรฝึกสอนกอริลล่าเบื้องต้น แล้วก็คิว โอ้พี่จูจะคล้ายๆกับปูน แต่ว่าจะมีความเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างสูงเพราะว่าเป็นพี่ใหญ่สุด แล้วก็รู้สึกว่าก็เป็นพี่ที่เคารพคนหนึ่งเพราะเขาก็ชั่วโมงบินค่อนข้างสูง แล้วก็รู้สึกว่าเขาก็ได้แบบตลกโปกฮากันไปเรื่อยๆครับผมรู้สึกว่าเป็นคนคนหนึ่งที่คอยบูสต์ energy ของกองขึ้นมาอีกหนึ่งคนครับผมพี่จูก็น่ารักมากประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวโจพี่บอก ตอนนั้นผมพักจากการทำงานรอบดึกเลยมาเดินเล่นที่สวนนี้ แล้วก็ได้เจอกับทิมครับ กูไม่รู้นะเว้ยว่ามึงโยนกฎของตัวเองที่ไม่ตอนไหนอะแต่แค่นี้มันก็ชัดเจนแล้วปะว่ามึงเลือกที่จะรักไป บทบาทในเรื่อง My Romance Scammer ใช่ไหมครับก็ผมจะรับบทเป็นคุณไปคือไปเนี่ยเขาเป็นคนที่เกิดมาในครอบครัวที่ทำธุรกิจค่อนข้างใหญ่โตเหมือนเป็นเจ้าสัวอะไรเงี้ยครับเพราะว่าธุรกิจของเขาก็จะมีหลายอย่างมากถ้าหลักๆก็จะเป็นเกี่ยวกับห้างเพราะว่าคุณไปเนี่ยจะเป็นCEO ที่คอยดูแลห้างของตระกูลนะครับก็มีพวกร้านสะดวกซื้ออะไรต่างๆ มากมายก็จะโตมาในครอบครัวที่ค่อนข้างจะเข้มงวด เพราะว่าคนที่อาวุโสที่สุดในตระกูลก็คือเจ้าสัวครับผมเขาก็จะคอยสั่งคอยนู่นคอยนี่เราก็จะเป็นบุคคลที่ค่อนข้างเป๊ะในหลายๆเรื่องประมาณนั้นครับผมนิสัยเราก็อย่างที่บอกว่าคุณไปเขาจะเป๊ะในหลายๆเรื่องบางทีเนี่ยอย่างตัวละครน้องเนี่ยเขาจะชอบพูดว่าไปเนี่ยขี้บ่นแต่จริงๆไปไม่ได้ขี้บ่นขนาดนั้นคือหลายๆอย่างเราอยากให้มันเป๊ะเพราะว่าเราก็เป็นพี่ที่โตกว่านอตเราก็อยากเป็นตัวอย่างที่ดีให้เขาครับผมเราก็เลยต้องเข้มงวดกับเขาแล้วก็อยากให้ทุกอย่างมันออกมาเรียบร้อยครับ ไปดุครับผมเป็นคนเจ้าระเบียบเจ้ากี้เจ้าการแล้วก็เป็น perfectionist เขาแบกความกดดันเอาไว้เยอะเนาะเขารู้สึกว่าเขาต้องดูแลน้องด้วยต้องทำงานให้แบบ perfect ที่สุดอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าไปก็มีความแบบเครียดเหมือนเขาแบกรับอะไรไว้เยอะอะไรเงี้ยครับผมใช่ ไปเขาก็จะเป็นคนที่ข้างนอกเขาจะดูเป็นคนแข็งกร้านครับแบบว่ามีความเป๊ะความเนี้ยบด้วยความที่เขาเป็นเจ้าของบริษัทด้วยแล้วก็เป็นเจ้าของแบบว่าธุรกิจใหญ่เขาจะมีความเขาก็ต้องเป๊ะในหลายเรื่องแล้วทีนี้ก็คือจริงๆแล้วคนนอกมองเขาว่าเขาเป็นคนแข็งคนดุคนแบบว่าเจ้าระเบียบแต่จริงๆแล้วข้างในเขาแบบเปราะบางมากๆครับ เขามีความจริงจังครับมีความแบบว่าอยากจะเอาชนะอยากจะแบบต้องไปทำอะไรก็ได้ให้แบบกฎหมายเอาทุกอย่างมา ซึ่งเรื่องนี้คือจะรวมความรู้หลายๆอย่างไว้ด้วยครับผมใช่ครับ อันนี้เป็นแหวนที่เขาขอเราแต่งงานครับผมสมฐานะให้เราไหมเล็กมากด้วยความที่เราจะต้องเล่นเป็นบทที่ค่อนข้างที่จะเป็นโตเป็นคนที่โตนะครับแล้วก็แบบว่าทำธุรกิจเนี้ยพี่นิวเขาให้เราไปทำกันบ้านโดยการดูซีรีส์จริงๆเขามีส่งมาให้ผมหลายเรื่องก็ให้ไปดูว่าเนี่ยคาแรคเตอร์มันประมาณนี้สำหรับผมยากไหมจริงๆไม่ยากแต่ว่าผมอาจจะต้องเตือนสติตัวเองว่าเราไม่ใช่มาเพราะว่ามันไม่ได้ใกล้เคียงกันขนาดนั้นครับผมในการเล่น คิวโล
อ่ะคิวโลนะ นี่สนุกมาก ขอบคุณนะ เฮ้ยคือว่าอ่านไม่ทักไอ้กูเดิน มาร์กอยู่ในกองก็อยู่ในกองก็จะคือเรื่องอื่นๆน่ะนางจะบ่นเพราะว่าเรื่องที่ผ่านๆมาที่เราถ่ายกันมาโลมันจะค่อนข้างลำบากนิดนึงแต่พอโลนี้มันเป็นโลที่สบายมากเขาก็จะไม่ค่อยบ่นมากเขาก็จะแบบสบายๆเดี๋ยวไปกินอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวสั่งกาแฟนี้มาดีกว่าชีวิตพอเขาสบายปุ๊บเขาจะไม่ค่อยบ่นแล้วเขาก็จะแบบว่าเป็นเหมือนแมวที่แบบซอฟต์ลงครับ คนที่เราคิดว่าจะเงียบอันดับต้นๆจาก 4 คนมาถึงเราอันดับ 2 ผมรู้สึกว่าพี่มาร์คพูดเก่งกว่าที่คิดเยอะครับ เป็นคนที่คือเหมือนมันคลิกกันโดยที่แบบว่าผมไม่ต้องพยายามอะไรเลยอะผมรู้สึกว่าพี่มาร์คเป็นคอมฟอร์ทโซนมากๆนะอันหนึงในกองแล้วก็แบบชอบขำอะไรคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาแบบเฟรนลี่กว่าที่เราคิดมากๆอะไรตอนแรกเราคิดว่าเขาจะแบบเงียบๆหลับในกองอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่คือผมไม่เลย แล้วก็รับโอไว้ความเห็น นี่คุกเกลือมีปลา โอไว้เข้ามา วางได้เลยอ่ะปลาสด เหม็นมึงเลย แล้วก็ปลามาให้ มาร์กเนี่ยจริงๆเนี่ยตอนที่ผมเข้ามาใหม่ๆ ผมก็รู้สึกว่าเขาจะเป็นคนคล้ายๆผมเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆแต่พอณตอนเนี้ยพี่จูเนียร์เขาน่าจะแบบ develop มาร์กเรียบร้อยแล้วให้เป็นอีกมาร์กอีกเวอร์ชันหนึ่ง new version เขาก็แบบมีความแบบนี่เป็นตัวจิ้มผมเลยจิ้มไม่ว่าจะเป็นแบบเหมือนโดนเส้นเขาอะเวลาผมจะเป็นคนที่โดนตลอดผมเป็นตัวโดนของกองเวลาเข้าซีนด้วยกันเนี่ยเขาจะขับใช่ครับมันก็รู้สึกว่ามาร์กก็เป็นคนที่น่ารักอีกคนหนึ่งใช่เป็นเพื่อนที่ดี จริงๆเรื่องนี้ไม่ค่อยมีอุปสรรคอะไรครับผมก็ว่าเราผ่านงานกันมาหลายเรื่อง แล้วก็การเข้าตัวละครหรือเข้าบทก็ทำกันได้ค่อนข้างดีครับง่าย จริ เล ง ย ก็เข้าฉากเป็นง่ายนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ด้วยความที่ว่าบทแบบว่าบทพูดแบบมันยาว ใช่ คือเรื่องนี้มันจะค่อนข้างที่จะสุดทั้งสองทางครับถ้าสมมติว่าเป็นอย่างไปเนี่ยไม่ค่อย แต่ว่าถ้าสมมติว่าตัวทีมก็จะมีความแบบว่าเป็นสแกมเมอร์วางแผนนู่นนี่นั่นซีนความเป็นแอคชั่นมันก็จะเยอะหน่อย ก็จะหนักตรงนั้นเหมือนกันครับแล้วก็พอมาอยู่กับไปก็จะเป็นเน้น dialog เฉือนอารมณ์กันมากกว่า อันนี้ก็หนักเหมือนกันครับ เนี่ยเหรอ ใช่ เอายังไงเนี่ยเหรอ